เทคโนโลยีพลังงานที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากนั่นก็คือ SMRs หรือ Small Modular Reactors หลายคนอาจจะรู้จักโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์กันมาบ้างอยู่ละแต่อาจจะยังไม่รู้จักคำว่า SMR แล้วมันคืออะไรล่ะแตกต่างจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่เราคุ้นเคยอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันครับโดยพื้นฐานแล้ว SMRs คือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กที่ได้รับการออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ทั่วไปลองนึกภาพดูนะครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่เราเคยเห็นกันมีกำลังผลิตไฟฟ้าเป็นพันเมกะวัตต์และต้องใช้พื้นที่ขนาดมหาศาลในการก่อสร้างแต่ SMR จะมีกำลังผลิตอยู่ในช่วงไม่เกิน300เมกะวัตต์และที่สำคัญมันถูกออกแบบให้เป็นโมดูลเป็นส่วนๆที่สามารถสร้างและประกอบเสร็จจากโรงงานได้เลยจากนั้นค่อยนำไปติดตั้งในพื้นที่ต่างๆโดยหลักการทำงานของมันก็ยังคงใช้พื้นฐานเดียวกับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่นั่นก็คือการใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันสร้างความร้อนขึ้นโดยความร้อนนี้เองจะถูกนำไปต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำแรงดันสูงแล้วไอน้ำที่เกิดขึ้นนี้จะถูกนำไปหมุนกังหันเพื่อผลิตไฟฟ้าออกมาแต่สิ่งที่แตกต่างกันของระบบ SMR ก็คือความซับซ้อนของมันนั้นน้อยลงและเป็นการรวมส่วนต่างๆของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ให้มารวมกันอยู่ในส่วนเพียงส่วนเดียวเท่านั้นสามารถควบคุมได้ง่ายกว่าและมีความปลอดภัยมากขึ้นเนื่องจากมีการออกแบบให้ใช้หลักการความปลอดภัยแบบ Passive Safety Features ซึ่งเป็นการรักษาความปลอดภัยที่ไม่ต้องพึ่งพาระบบไฟฟ้าเลยในขณะที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นแน่นอนว่าบางทีระบบไฟฟ้าสำรองของโรงไฟฟ้าก็อาจจะไม่ทำงานไปด้วยเช่นกันดังนั้นระบบ Passive Safety จะเน้นไปที่การใช้หลักการของแรงโน้มถ่วงไอน้ำการควบแน่นหรือการพาความร้อนแทนเช่นระบบ Residual Heat Removal คือการตั้งเอาแท้งน้ำไว้เหนือเตาปฏิกรณ์เมื่อในเตาเกิดความร้อนขึ้นน้ำลอยเย็นก็จะลอยขึ้นสูงไปคูลดาวน์ที่แท้งน้ำที่เตรียมเอาไว้จากนั้นน้ำที่คูลดาวน์เสร็จแล้วก็จะวนเอาความเย็นกลับมาที่เตาข้างล่างหรือจะเป็นระบบที่เป็นถังแช่ขนาดใหญ่คือติดตั้งเตาปฏิกรณ์ทั้งอันไว้ใต้น้ำเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นตัวคอนโทรลล็อตจะถูกแทนที่ในเตาทันทีแต่ความร้อนภายในเตาก็ยังคงสูงขึ้นอยู่น้ำข้างในจะเริ่มเปลี่ยนเป็นไอน้ำแรงดันภายในสูงขึ้นEmergency Valve จะถูกปลดออกและปล่อยไอน้ำภายในเตาปฏิกรณ์สู่คอนเทนเนอร์ชั้นนอกโดยจะอาศัยหลักการพาความร้อนมาช่วยระบายความร้อนของไอน้ำทั้งหมดให้ควบแน่นกลายเป็นน้ำและน้ำที่เกิดขึ้นนี้มีอุณหภูมิที่ต่ำลงก็จะไปรวมตัวกันอยู่ด้านล่างของคอนเทนเนอร์ระดับน้ำในคอนเทนเนอร์สูงขึ้นก็จะมีวาล์วอีกตัวหนึ่งที่สามารถฟีดน้ำจากภายนอกเข้าสู่ภายในเตาปฏิกรณ์ได้ทำให้ระดับน้ำข้างนอกและข้างในมีระดับที่ใกล้เคียงกันและสามารถระบายความร้อนไปเรื่อยๆได้จนกว่าพลังงานที่เหลือในระบบทั้งหมดจะหมดไปและก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบเดียวกับเชอร์โนบิลแน่นอนเพราะว่าคอนโทรลรอดเราจะไม่ใช้แกรไฟต์มาเร่งปฏิกิริยาแบบเดิมอีกแล้วเพราะว่าการออกแบบของเชอร์โนบิลในตอนนั้นถือว่าผิดพลาดมากโดยเจ้าตัวเตาปฏิกรณ์ RBMK ที่ใช้ในเชอร์โนบิลตัวคอนโทรลรอดจะประกอบไปด้วยตัวเร่งปฏิกิริยาและโบรอนมาชะลอปฏิกิริยาในแท่งคอนโทรลรอดเดียวกันพอถึงเวลาต้องปิดเตาฉุกเฉินจริงๆการชะลอปฏิกิริยาจึงต้องหย่อนแท่งควบคุมลงไปที่มีการผ่านตัวเร่งปฏิกิริยาก่อนแล้วถึงจะเป็นส่วนของการชะลอปฏิกิริยาด้วยโบรอนซึ่งมันสายเกินไปที่จะควบคุมพลังงานภายในได้เพราะฉะนั้นในระบบสมัยใหม่เราจึงเปลี่ยนวิธีการควบคุมระดับพลังงานภายในเตาปฏิกรณ์ด้วยการใช้น้ำเป็นตัวหล่อเย็นและเป็นตัวเร่งควบคู่ไปด้วยอีกทั้งยังมีการใช้ยูเรเนียมคุณภาพสูงเพราะยูเรเนียมแบบเดิมที่ใช้ในเชอร์โนบิลไม่สามารถใช้น้ำเป็นตัวเร่งได้ดังนั้นการใช้ยูเรเนียมคุณภาพสูงจึงไม่จำเป็นต้องใช้แกรไฟต์ที่มีคุณสมบัติติดไฟได้มาใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอีกต่อไปซึ่งจริงๆตอนออกแบบเชอร์โนบิล RBMK สามารถใช้ตัวอื่นที่ปลอดภัยกว่าแกรไฟต์ได้อย่างเช่นเบริเลียมที่ปลอดภัยกว่าไม่มีการติดไฟ
แต่ด้วยราคาที่แพงและแกไฟต์มีราคาที่ถูกกว่ามากๆมันจึงถูกนำมาใช้แบบเงียบๆโดยที่ไม่มีใครรู้นั่นเองและ SMR ด้วยขนาดที่กระทัดรัดและมีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นทำให้มันมีศักยภาพในการนำไปใช้ในพื้นที่ได้หลากหลายมากไม่ใช่แค่เพียงผลิตไฟฟ้าให้กับโครงข่ายขนาดใหญ่เท่านั้นแต่ยังตอบโจทย์ความต้องการพลังงานในลักษณะเฉพาะได้ด้วยเช่นการจ่ายไฟให้กับพื้นที่ห่างไกลที่โครงข่ายไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเป็นแหล่งจ่ายไฟสำรองหรือพลังงานฉุกเฉินให้กับพวกโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หรือเมืองที่ต้องการความมั่นคงทางพลังงานสูงผลิตพลังงานให้กับเหมืองแร่หรือแท่งขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมที่ต้องใช้ความร้อนสูงเช่นการผลิตไฮโดรเจนหรือการกลั่นน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดและยังใช้ทดแทนโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลได้อีกด้วยซึ่งในปัจจุบันก็มีหลายบริษัทพัฒนาตัว SMR ออกมากันแล้วอย่างเช่น Rolls-Royce SMR จากอังกฤษเป็นบริษัทวิศวะขนาดใหญ่ที่เข้ามาพัฒนาตัว SMR มุ่งเน้นไปที่การผลิตที่ใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานและประกอบภายในโรงงานเพื่อลดต้นทุนและระยะเวลาในการก่อสร้างหรืออย่าง General Electric Hitachi Nuclear Energy อีกหนึ่งผู้พัฒนาจากอเมริกาและญี่ปุ่นที่จับมือกันออกแบบ SMR ให้มีความเรียบง่ายปลอดภัยและคุ้มค่าต่อการลงทุนด้วยกระแสที่เปลี่ยนผ่านด้านพลังงานที่มุ่งเน้นไปทางพลังงานสะอาดมาก SMR จึงถือเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจเพราะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมหาศาลเทียบกับการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเพราะเพียงก้อนยูเรเนียม235 1แท็บเล็ตก็เทียบเท่ากับการใช้พลังงานเท่ากับการใช้พลังงานถ่านหินถึง1รถบรรทุกขนาดใหญ่อีกทั้งมันยังให้พลังงานที่มั่นคงใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่าสร้างกากกัมมันตรังสีน้อยกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่มีความปลอดภัยสูงขึ้นและยังสามารถรองรับการขยายตัวของความต้องการพลังงานได้อย่างยืดหยุ่นเพราะว่า SMR สามารถสร้างเป็นโมดูลได้ซึ่งเมื่อความต้องการพลังงานสูงขึ้นก็เพียงแค่เอาอีกโมดูลหนึ่งมาเพิ่มไปเรื่อยๆตามความต้องการและแน่นอนว่า SMR ก็ยังคงมีความท้าทายอยู่บ้างทั้งในเรื่องของต้นทุนเริ่มต้นที่อาจจะยังสูงไปรวมถึงต้องสร้างความเข้าใจและการยอมรับจากสาธารณชนมากขึ้นและการพัฒนากฎระเบียบรองรับที่เหมาะสมเพราะหลายคนที่ได้ยินคำว่านิวเคลียร์แล้วก็จะกลัวมันจะเหมือนกับระเบิดหรือเปล่าดังนั้นจึงต้องสร้างความเข้าใจใหม่ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นต่างจากระเบิดนิวเคลียร์มากเพราะสารกัมมันตรังสีที่ใช้นั้นน้อยกว่าเยอะและโอกาสเกิดความวุ่นวายแบบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเชอร์โนบิลหรือฟุกุชิมะนั้นแทบจะเป็นศูนย์เลยเพราะระบบความปลอดภัยสมัยใหม่นั้นก้าวหน้าไปมากอีกทั้งยังมีการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยเอาไว้อย่างชัดเจนเช่น IAEA Standard ดังนั้นผมหวังว่าวันนี้เราจะเข้าใจ SMR มากขึ้นและเทคโนโลยีนี้อาจจะเป็นคำตอบสำคัญในการสร้างโลกที่ยั่งยืนมีพลังงานเพียงพอสำหรับทุกคนในอนาคตครับและถ้าไม่อยากพลาดสาระอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ